วันนี้พามาชม Triumph Tucson 900 นะครับสตาร์ทรอไว้เลยเพราะว่า Triumph ต้องกำคัดสตาร์ทจะได้ไม่เสียเวลานะผมเลยสตาร์ทวอร์มไปเลยนะครับยุคของ Air Cool นะครับ Air Cool คืออะไรรถไม่มีหม้อน้ำนะครับจะเป็นแผงรังผึ้งออยล์คูลเลอร์อยู่ด้านหน้าแล้วก็ระบายความร้อนด้วยคีบเครื่องเกณฑ์คีบเครื่องนี่เห็นงี้ใช้งานได้จริงนะครับมาดูราคาหน่อยราคาคันนี้น่าสนใจตรงไหนกลับมาที่มิติโลกคู่ขนานนะครับราคาคันนี้อยู่ที่ 189,000 บาทเย้ขายแบบอัพไซด์ดาวมานี่กลับมาดูที่รถต่อนะครับความน่าสนใจคันนี้คืออะไรหนึ่งคือเรื่องแอร์คูลบางคนบอกโอ้ยแอร์คูลวิ่งเมืองไทยไม่ได้หรอกอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ผมสตาร์ททิ้งไว้เงี้ยครับความร้อนก็ไม่ขึ้นนะครับนอกจากแบบอุณหภูมิมันต้องร้อนจริงๆแบบเขาเรียกว่าสตาร์ทเร่งเครื่องแบบตัวเปล่าแล้วก็เบิ้ลทิ้งเบิ้ลคว้างให้ความร้อนมันขึ้นมันถึงจะขึ้นนะครับแต่ก็จากประสบการณ์ผมยังไม่เคยทำให้ Triumph Tucson นี่ความร้อนขึ้นได้เลยว่ารถมันมีลมโกรกนี้ยังไงก็ผ่านฉลุยนะครับความร้อนไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่พอมันไม่มีหม้อน้ำเราก็ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องจัดการเรื่องตัวน้ำหล่อเย็นขาดไหมอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ไหมคำว่าออยล์คูลเลอร์คืออะไรแผงรังผึ้งด้านหน้านี่คือเอาน้ำมันเครื่องขึ้นมาปั่นนะครับบนแผงรังผึ้งในส่วนนี้แล้วก็ให้ลมโกรกนะครับเพื่อคลายความร้อนให้กับน้ำมันเครื่องเลยเหมือนเอาเลือดของน้ำมันเครื่องเลือดของตัวเครื่องยนต์เข้ามาปั่นโกกลมแล้วก็ส่งต่อเข้าไปในเครื่องเหมือนเดิมมันจะต่างกับหม้อน้ำที่หม้อน้ำเหมือนจะเลี้ยงเขาเรียกว่าเลี้ยงรอบปอกเสื้อสูบบริเวณนี้นะครับแล้วก็ส่งมาที่ด้านหน้าแล้วก็เอาน้ำเย็นเข้าไปหล่อลื่นมันไปซิงค์ไม่ใช่หล่อลื่นไปซิงค์ความร้อนจากปอกลูกสูบเข้ามาระบายไประบายมานะครับแต่ตัวนี้คือออยล์มันก็คือเอาน้ำหล่อเย็นไม่เอาน้ำมันเครื่องไประบายความร้อนเลยแล้วมาดูที่นี่เห็นเป็นคาร์บูเรเตอร์อันนี้คือเสื้อคาบูหลอกนะครับตัวรถจริงๆเป็นหัวฉีดแล้วตัวรถเป็นปี 2014 นะครับ 2014 ผมว่าพูดถึงคำว่า Triumph Classic เนี่ยอันนี้ได้ลมแบบใช้คำว่าคลาสสิกยิ่งนักคลาสสิกจ๋าเลยด้วยความแอร์คูลแล้วก็เอกลักษณ์อีกจุดหนึ่งของเครื่องบล็อกนี้คืออะไรนะเครื่องยนต์จะเป็น2สูบเรียงวางเข้าเหวี่ยงแบบ360องศานะครับลูกสูบจะขึ้นลงพร้อมกันถ้าเราเปิดฝาวาล์วมาดูนะครับจะเห็นมันขึ้นตึกพร้อมกันเลยแต่มันจะสลับฝั่งจุดระเบิดกันนะครับมันจะต่างกันในยุคใหม่ที่เขาเรียกว่าในยุคของ Water Cool ถ้าในยุคของตัวหม้อน้ำเนี่ยตัวนั้นเครื่องยนต์จะวางเข้าเหวี่ยงตัว2เป็น270นะครับเสียงเครื่องยนต์จะคล้ายกับพวกดูคติ L Twin อันนี้พูดถึงในยุคใหม่นะครับแต่ในยุค360เนี่ยถ้าเราเบิ้ลมันจะมีเขาเรียกว่ากลิ่นอายความคลาสสิกหรือว่าความนุ่มผมว่าซีรีส์360ไอการวางเข้าเหวี่ยงแบบ360องศาจะได้ความนุ่มนวลกว่าแต่โอเคถ้าเกิดเอา performance 270มันจะได้ความดุดันกว่าแต่เสียงเครื่องมันก็จะดูสปอร์ตไปเลยนะครับอย่างที่บอกมันจะมีความคล้ายกับ L Twin ด้วยจังหวะที่จุดระเบิดมันใช้ว่าแทบจะเรียกว่าจังหวะเดียวกันเลยแหละนะจ่าฝนมาแล้วมาดูรถแบบรีบๆหน่อยแล้วกันเพราะฝนมันมาเลยนะครับตัวรถก็ยังคงความเป็น Triumph นะครับยุคใหม่ยุคเก่าก็ยังคงเป็นอย่างนี้โซ่สเตอร์อยู่ฝั่งซ้ายนะครับจะต่างรถปกติที่โซ่สเตอร์อยู่ฝั่งขวานะครับโดยรถปกติรถทั่วไปนะโซ่สเตอร์จะอยู่ในโซ่ของฝั่งซ้ายอันนี้แถมไว้ฝั่งซ้ายมัดจานไฟอยู่ฝั่งซ้ายแทนนะครับแต่ในฝั่งขวาจะกลับกันรีเวิร์สกันจะเป็นชุดคัทชุดเกียร์อะไรอยู่ในบริเวณนี้หมดเลยนี่โคตรคลาสสิกนะครับมีโชคนี่ด้วยนะครับและโชคนี่ไม่ได้เป็นโชคหลอกนะเดี๋ยวพอผมดึงโชคให้ดูรอบเครื่องขึ้นนะครับกรณีที่แบบเราวิ่งในเมืองหนาวแต่เมืองไทยผมว่าโชคแทบจะไม่จำเป็นต้องดึงเลยนี่แล้วฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นตัวจานดิสนะครับดูไฟหน้าหน่อยแม่มากับฝนเลยเดี๋ยวผมดูล้อก่อนล้อดูแบบรีบด่วนนะครับวงล้อเป็นอลูมิเนียมนะครับซี่ลวดหน้าหลังนะครับโชคเป็นโชคเดี่ยวโชคคู่อยู่ซ้ายขวานะครับแล้วก็นี่สไตล์รถคลาสสิกก็ต้องมีตูดมดประมาณนี้แหละมีตูดมดประมาณนี้นะครับสีเสืออะไรเดิมๆเลยเล็กมาอยากบอกว่าคันนี้ 1,950 โลเท่านั้นนะครับอันนี้เจ้าของใช้มือเดียวผมรู้จักกับเจ้าของเลยเจ้าของรถเยอะมากนะครับซื้อมาจอดจริงๆหาอยู่ลองมาดูได้นะครับเดี๋ยวมากับฝนก่อนไปเบิ้ลให้ฟังหน่อยดีกว่าเห็นไหมเสียง360มันก็จะได้ความแบบ
ออกแนวนุ่มๆหน่อยนี่เสียงท่อเดิมเลยนะนี่เสียงท่อเดิมนะครับและด้วยความที่มันเป็นทรัคตันมันจะเป็นทรงของคาเฟ่เลเซอร์นะครับถ้าสังเกตที่ขาพักเท้าขาพักเท้าเนี่ยจะอยู่แบบเยื้องๆไปด้านหลังหน่อยในตัวทรัคตัน R ไม่เยื้องขนาดนี้นะตัวนี้เยื้องที่สุดละแล้วก็สังเกตตรงนี้ไหมในส่วนของตัวมีราวเหล็กตรงนี้นะครับถามว่ามันคืออะไรมาดูฝั่งนี้ด้วยจะได้สว่างๆด้วยความที่ท่านั่งมันเป็นคาเฟ่เลเซอร์นะครับเข่ามันจะชันขึ้นมาถ้าในปกติในตระกูลบอนเนวิล T100 นะพักเท้ามันจะอยู่บริเวณนี้มันจะไม่ได้มาด้านหลังแบบนี้นะครับทำให้ถ้าเกิดเราด้วยท่านั่งคาเฟ่เลเซอร์เนี่ยตำแหน่งเข่าใครขายาวๆจะมาแนบตรงนี้พอดีมันก็จะทำให้เรากันร้อนไปเป็นเหมือนกันร้อนไม่ให้เข่าเราไปแนบกับเสื้ออันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่รถเดิมๆทำมาให้อย่างนี้เลยนะครับในตัวฮักตัน900แล้วก็กุญแจนี่จะเท่ๆหน่อยซ่อนอยู่หน้าเรือนใหม่นะครับเวลาสตาร์ทก็ข้างๆเรือนใหม่เวลาสตาร์ทก็ต้องเอื้อมๆมาหน่อยเพื่อบิดกุญแจมันเท่ตรงนี้เลยแหละแล้วก็นี่แม่ฝนตกครึ้มมาเชียวหน้าปัดเรือนใหม่นะครับฝั่งขวาเป็นวัดรอบนะครับสังเกตว่าวัดรอบจะปกติเราจะเห็น1 2 3แต่นี้ปกติเขาจะเป็น1 คูณ 1,000 2 คูณ 1,000นะครับแต่อันนี้จะเป็น10 คูณ 100นะครับก็คือเนี่ย10 คูณ 100ก็คือ1,000 รอบ10 20 คูณ 100ก็คือ 2,000 รอบนะครับก็จะมีความเฟี้ยวอินดี้หน่อยฝั่งซ้ายมีดิจิตอลตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่องความเร็วรถตัวนี้เป็นกิโลเปอร์อาวนะครับมีเกบอกน้ำมันไอตัวน้ำมันใกล้หมดตำแหน่งนี้นะครับไม่ได้บอกเป็นระดับแต่ก็เตือนเมื่อใกล้หมดนะครับไฟเอนจินหรืออะไรพวกนี้มันก็จะมีฟองที่หน้าจอเหมือนกันด้วยความที่เป็นรถหัวฉีดนะครับประกับแฮนด์อะไรก็เรียบง่ายๆโอเควันนี้เรื่องราวเดินมาแล้วกันฝนมาแล้วครึ้มมาเชียวภาพนี้มืดแน่นอนเลยคลิปนี้โอเคนะครับสำหรับคนที่สนใจติดต่อเซลล์ฝ่ายขายร้านดีเจริญยนต์ได้เลยราคาเร้าใจมาก 189,000 บาทเท่านั้นวันนี้เรื่องราวโดยประมาณผมหนีฝนก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ